สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอันบ็อกซ์ซีซั่นกิฟติ้งของปี 2021 ของ NCT 127 ข้างในจะเป็นยังไงไปดูกันเลยตื่นเต้นมาก และเราได้การ์ดจาก SM2 ด้วยนะคะเป็นของแถมก็จะมีทุกเมมเบอร์เลยอย่างแรกที่เปิดมาก็จะเป็นตัวเอกสาร Top Secret นะคะของเมมเบอร์ทั้ง 9 คนเลยอันนี้จะเปิดเดี๋ยวจะทีเดียวไปก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นโปสการ์ดทั้งรวมแล้วก็แยกเมมเบอร์ค่ะแล้วก็จะเป็นเฟรมการ์ดของตัวที่เอาไว้ถ่ายรูปตัวโปสการ์ดทั้งหมดก็ปฏิทินค่ะน่ารักมากๆอันนี้น่าจะเป็นตัวรูปภาพอยู่แล้วก็จะเป็นแบรี่ค่ะแล้วก็สิ่งนี้ที่น่ารักมากๆสติ๊กเกอร์ครบทุกเมมเบอร์เลยนะคะน่ารักมากเลยนี่จะเป็นโปสการ์ดไซส์ A4 ค่ะก็จะมีทั้งกรุ๊ปช็อตแล้วก็เป็นเมมเบอร์แยกแต่ละคนนะคะเท่มากเดี๋ยวมาคิดดูส่วนชิ้นสุดท้ายอันนี้จะเป็นปฏิทินค่ะไซส์ A3 ที่ใช้ติดผนังที่เป็นเมมเบอร์ทุกคนนะคะค่ะมาเริ่มตัวแรกเลยนะคะจะเป็นท็อปซีเคร็ตด็อกิเมนต์ของแต่ละเมมเบอร์ค่ะมีตัวที่เป็นซีเคร็ตด็อกิเมนต์เบอร์นะคะพร้อมกับตัวโปสการ์ดแยกมาให้โค้ชอัพกันหน่อยพี่แทอิวยูตาจฮยอนพี่ชาค่ะทยงจอนนี่ดยองมาร์คแล้วก็จองโอค่ะน่ารักมากมากนี่จะเป็นภาพด้านนี้ค่ะทั้งหมดเลยก็จะเป็นภาพแยกเมมเบอร์สีดำคลาสสิกโซพรีเมียมมากค่ะประเดิมด้วยพี่แทอิวนะคะหล่อจังเลยเป็นพี่รู้จักค่ะซื้อไว้ไปตั้งโต๊ะที่บ้านหรือที่ทำงานก็ไม่เสียหายค่ะเพราะว่าหล่อมากนี่จะเป็นเฟรมการ์ดค่ะมาพร้อมกับโปสการ์ดนะคะไดเรกเนาะเฟรมการ์ดก็สามารถใส่ลงไปได้เฟรมการ์ดก็จะมีทั้งเป็นกรุ๊ปช็อตนะคะ3 รูปแรกรูปที่ 2 3 รูปนี้เลยนะคะดีมากค่ะผู้ชายกับเสื้อเชิ้ตไม่ว่าจะขาวหรือดำก็คือดีมากค่ะดีค่ะ
รักมากๆค่ะนี่ก็คือโปสการ์ดค่ะจะลองใส่เป็นการ์ดนะคะน่ารักมากเธอดูโหดอ่ะเป็นตำรวจหรือเปล่าเรายังไม่ทันจับเดี๋ยวนะคะฉากดูค่ะคือดีมากค่ะไม่จะพูดอะไรค่ะนอกจากพูดดีจริงๆค่ะพอเป็นเมมเบอร์แยกก็ยิ่งดีไปใหญ่ค่ะเห็นเต็มตาค่ะโอ้ my god ไม่จะพูดอะไรค่ะตามที่เห็นเลยปฏิทินติดผนังค่ะสองแบบนะคะแบบแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลยรูปฉากทั้งหมดค่ะทั้งสองรูปเลยเป็น black and white นะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ชายอ่อนโยนน่าทะนุถนอมค่ะแล้วก็ผู้ชายดุดันนะคะก็ไปติดที่ห้องนอนหรือว่าที่ทำงานก็ได้ค่ะจะได้มีกำลังใจค่ะในการใช้ชีวิตในประเทศที่ไม่ปฏิบัติค่ะคุ้มค่ามากนะคะสำหรับซีซั่นฟิตติ้งปี 2021 ของ NCT 127 ถือว่าได้ของกันจุกๆไปเลยตามที่เราได้รีวิวให้ทุกคนดูนะคะถ้าใครสนใจก็หาสั่งซื้อหรือกดตามเว็บไซต์ได้เลยนะคะป้องกันการโดนโกงนะถ้าเว็บไซต์ทั่วไปเลยของทางเกาหลีนะคะหรือว่าสามารถไปซื้อได้ที่หน้าร้านที่กรุงเทพได้แถวสยามซอย 2 ค่ะเท่าที่เราเห็นเนาะที่เราไปซื้อมาก็วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะขอลาไปก่อนนะคะ